แรงมากเลยนั่นน่ะแล้วอยู่หลังคาเว้ยเขาอยู่หลังคาแล้วข้าวจะให้แถวนี้ก็ให้ได้นะถ้าจะเข้าตามซอยไปเหมือนกันเลยนักข่าวมันมาถ่ายไม่ได้เราก็มองไม่เห็นนะที่มันไม่ออกเพราะอะไรอ่ะมีแต่พวกเราเนี่ยเห็นขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมไม่เห็นตู้เย็นลอยน้ำอยู่ตรงนู้นรอว่าดีนะ